วัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสว่านโรตารี่นะครับของพันกินนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับการสนับสนุนจากพันกินนะครับผมจะมาแกะรีวิวแล้วผมก็จะทดลองใช้งานให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับตัวนี้นะครับสว่านโรตารี่พันกินนะครับ3ระบบรุ่น H2 26 DFR นะครับราคารุ่นนี้อยู่ที่ 2,850 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของมันก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็ใช้ไฟอยู่ที่800วัตต์นะครับความเร็วรอบนะครับอยู่ที่0 ถึง 900 RPM ต่อนาทีนะครับก็คือ900รอบต่อ1นาทีนะครับตัวนี้มันสามารถเจาะปูนได้อยู่ที่26มิลนะครับแล้วก็เจาะเหล็กอยู่ที่13มิลนะครับตัวนี้น้ำหนัก 3.3 กิโลนะครับแล้วก็ในกล่องเขาก็มีแถมดอกสว่านพวกนี้ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องของตัวสว่านตัวนี้นะครับก็ดูลักษณะตัวกล่องนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับมันไม่ได้แน่นหนาอะไรมากแต่ว่าเป็นกล่องที่ระดับกลางๆนะครับพอใช้ได้นะครับอันนี้คือตัวที่ใช้สำหรับใส่ข้างๆเพื่อจะวัดความลึกที่เราจะเจาะนะครับอันนี้นะครับดอกสว่านที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับก็มีดอกจออยู่4ดอกนะครับอันนี้ดูแลลักษณะค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็มีดอกจอสกัดได้นะครับอันนี้เป็นดอกจอสกัดแฉกแบนนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นดอกสกัดแฉกเหลี่ยมนะครับส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวสำหรับเปลี่ยนนะครับเวลาเราจะจ่อดอกเล็กเราก็ใช้ตัวนี้นะครับเรามาดูตัวเครื่องนะครับน้ำหนัก3กิโลนะครับตัวเครื่องตัวนี้เวลาเราจะปรับซ้ายปรับขวานะครับเราปรับได้2ด้านเลยนะครับด้านนี้ก็ปรับได้หรือว่าจะมาปรับด้านนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวปุ่มล็อกเวลาเราจ่อค้างไว้เราก็กดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีโหมดนะครับโหมดอันนี้ก็เป็นโหมดตัวนี้คือโหมดจ่อผนังนะครับจ่ออย่างเดียวนะครับส่วนโหมดนี้คือโหมดจ่อด้วยแล้วก็กระแทกด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะจ่อกระแทกอย่างเดียวก็ใช้โหมดนี้นะครับแล้วก็มีตัวจับนะครับตัวจับตัวนี้บีบแล้วก็บีบตรงนี้แล้วก็สามารถหมุนได้นะครับเนี่ยพอเราได้ที่แล้วก็ขันมันให้แน่นนะครับแล้วก็จับกระแทกนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวแปลงถ่านมาให้ด้วยนะครับเป็นระบบแปลงถ่านนะครับถ้าเวลาเราใช้เนี่ยถ้ามันร้อนมากๆเราก็ควรจะหยุดพักเครื่องไปสักพักหนึ่งนะครับไม่ควรใช้ต่อเนื่องกันนานๆนะครับเพราะว่าถ้าใช้นานๆเนี่ยตัวแปลงถ่านมันอาจจะไหม้ได้นะครับถ้ามันไหม้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับมันจะอยู่ช่วงๆแถวๆนี้นะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้คือที่เสียบดอกสว่านนะครับซึ่งมันจะมีหัวอยู่2แบบนะครับตัวนี้เขาแถมมานะครับตัวนี้สำหรับเสียบดอกสว่านโรตารี่นะครับส่วนตัวนี้สำหรับเสียบดอกสว่านที่เป็นดอกกลมนะครับวิธีถอดมันก็ถอดอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันตรงนี้ลงนะครับตรงนี้มันจะมีล็อกแล้วก็เราก็กดดันลงกดลงอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ดึงอย่างนี้นะครับเปลี่ยนหัวก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ดูลูกปืนนะครับแล้วก็ดูลักษณะของลูกปืนข้างในนะครับแล้วก็ดึงลงนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้นะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็มาใส่ดอกสว่านผมจะเทียบให้ดูนะครับดอกสว่านของโรตารี่เนี่ยมันจะมีเป็นร่องแบบนี้นะครับแต่ดอกสว่านของสว่านทั่วไปเนี่ยมันจะเรียบๆอย่างนี้นะครับมันไม่มีร่องนะครับแล้วเราก็มาเสียบก็เวลาเสียบดอกสว่านทั่วไปก็เสียบอย่างนี้เลยนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับส่วนดอกสว่านโรตารี่ก็เสียบอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปมันจะมีร่องอยู่ข้างในเนี่ยเราก็สังเกตนะครับแล้วก็พยายามเอาตรงร่องเนี่ยใส่เข้าไปให้ลงล็อกของมันนะครับเนี่ยแค่นี้เองแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยแน่นมากนะครับ
ดึงไม่ออกนะครับเพราะว่ามันจะหนีบตรงร่องพอดีนะครับครับทีนี้นะครับเราลองมาทดลองเจาะพื้นดินนี่นะครับครับทีนี้เราก็มาทดลองเจาะไม้ดูมั่งนะครับซึ่งผมก็เปลี่ยนเป็นดอกสว่านขนาด10 มิลนะครับไม้ตัวนี้หนานิ้วครึ่งนะครับลองดูนะครับครับจากการทดลองใช้ตัวสว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับเจ้าพันเทน H2 26 DFR ตัวนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับใช้ได้ดีมากนะครับใช้ได้ทั้งเจาะกระแทกเจาะสกัดปูนนะครับสกัดคอนกรีตนะครับเจาะผนังเดินระบบไฟแล้วก็เจาะเดินระบบต่างๆได้นะครับสบายมากนะครับที่ผมชอบคือมันมีหัวสำหรับใส่ดอกสว่านดอกกลมด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นดอกสว่านของโรตารี่นะครับก็มีของแถมอันนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับก็คุ้มค่ากับราคามากนะครับราคา 2,000 กว่าเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับใช้งานหนักๆได้สบายเลยนะครับแต่ว่าผมมีคำแนะนำนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นระบบแปลงถ่านนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานหนักๆอย่างเช่นสกัดปูนเยอะๆอย่างนี้เนี่ยผมแนะนำว่าใช้ไปสักพักหนึ่งก็ควรจะพักตัวเครื่องนิดนึงนะครับถ้าใช้ติดต่อกันนานๆเนี่ยโอกาสที่ตัวแปลงถ่านข้างในเนี่ยมันมีโอกาสไหม้ได้นะครับถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้นะซื้อใช้ได้ครอบคลุมตั้งแต่งานเล็กๆยันงานใหญ่ๆก่อสร้างจอต่างๆได้นะครับแต่ว่าโดยตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อใช้สำหรับพวกสกัดปูนจอปูนพวกนี้ก็ใช้ได้ประมาณ 30% นะครับแต่งานหลักๆก็จะใช้ในงานเดินระบบต่างๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับไปสั่งซื้อได้นะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวตัวนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ